ประกอบประกอบประกอบฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะ5 โมงนิดๆละกันเนาะซึ่งแกฉันเพิ่งถึงเลยนะฉันจอดปั๊บแล้วก็ฉันก้มดูโทรศัพท์แกก็ถึงนะคะนี่ตอนนี้ประกบก็เพิ่งถึงกำลังจัดร้านนะคะลูกค้าก็มารอกันแล้วลูกค้าก็เข้าเซเว่นนะคะตอนนี้แม่ค้าเคปก็ช่วยอันนี้เป็นแม่ประกบอันนี้ก็คือประกบนะคะก็จะช่วยนางบอกว่าจัดไม่เป็นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็วางของไม่ถูกอยู่ดีนะคะใช่เราก็ไม่รู้หรอกของเขาวางยังไงไงอ้าวมีโต๊ะอะไรมาอีกแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวทำให้เขาไม่ถูกนี่มีถังขยะอยู่ข้างล่างนะคะส่วนนี้เป็นโต๊ะอันนี้ให้มันสูงขึ้นเหรอหรือเอามาเก๋ๆไปตั้งของไงตั้งไว้ได้ว้ายนี่ก็มีแบบว่าพี่ชายปั่นจักรยานนะคะปูตั้งไหนน้องมันยกมาให้นะโอ้ยมีคนยกมาให้ด้วยตั้งไหนดีเอาตั้งบนที่ก่อนเดี๋ยวก็จะรอประกบจัดร้านกันก่อนนะคะมันจะเกะกะไปมั้งเหมือนเมื่อวานก็ดีอยู่แล้วนะนี่แต่มันจะวางของไม่ได้ปะวางอะไรได้อีกข้างล่างเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจัดร้านกันนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นปูม้านะคะแล้วก็หอยนางรมอันนี้เป็นปูจืดค่ะแล้วก็กุ้งสดนะคะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ็อกเซสซอรี่นะคะเป็นน้ำยำต่างๆมันจะไม่คว่ำลงมาใช่ไหมนี่ค่ะนางกิน5 วันแล้วนะคะเสื้อขาววันนี้ก็เป็นวันที่5กินทุกวันนะจ๊ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะประกบก็จะจัดร้านเสร็จนะคะทุกคนวันนี้นางไปแต่งหน้าแล้วนางก็เพิ่งกลับมานะคะกบเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คือโซดานะคะนี่โซดาเราจะเอาไว้ล้างปูนะคะทุกคนเพื่อความสะอาดเห็นความซ่านะทุกหยดคือความซ่านะคะส่วนนี้ก็คือเครื่องปรุงนะคะทุกคนพี่โตไปไหนเที่ยวไปท่าไหนมาไปเที่ยวไหนมาพี่โจก็ทัวร์ตะวันออกนะคะวันนี้คือไม่มีอย่างเดียวก็คือหอยแครงนะคะทุกคนใส่หมูใส่มีอันนี้เพราะว่าวันนี้ก็กะจะไม่ได้ขายไงแค่นั้นพอเค็มอะไรแข่งกับประกบนี่ค่ะวันนี้กินวันที่เท่าไหร่ละวันที่5นะคะกินตั้งแต่แบบร้านเปิดนะคะ5 วันแล้วตอนเย็นไม่กินเลยกินแต่ยำอย่างเดียวนี่เห็นชัดเลยทำไม่กินที่ร้าน
เดินไปแอบกินที่บ้านได้กินเบียร์ด้วย ฮะสำหรับเจ๊ กระชอนไปไหน สำหรับเจ๊นะ อันนี้กุ้งอะไรเนี่ย กุ้งสด ลูกค้าก็มารอตั้งแต่แบบร้านยังไม่เปิดเลยนะคะ อันนี้น้องเสื้อขาวนี่ก็คือเป็นลูกค้าประจำนะคะ ทุกคนเพราะว่าทานมา5 วันแล้วนะคะ ตั้งแต่ร้านเปิดเลยนะคะอืมแถมประกอบด้วยต้องแถมทุกวัน แถมประกอบจนจะไปยำประกอบได้แล้วนะ ที่170 นางกินทุกวันนะทุกคนวันละ2 ถุง 3 ถุง เรื่องหอนใช่ไหม thank you จ้า วันนี้ประกบก็จัดร้านสวยงามนะคะทุกคนมี2 ชั้นนะคะ มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะวันนั้นเน่กินเนี่ยกินปูไปเกือบกี่ตัวเกือบ10 ตัวนะแกเนาะที่แกยำให้อ่ะปูจืด วันนี้ก็ว่าจะกินยำปูจืด ของพี่เอาร ปู วม จื ทะ ด เล กุ้งสดรสปูแบบฉ่ำ ให้ใคร200เอาแบบนั้นอ่ะได้ค่ะ ๆก็นั่นแหละลูก FC FC พี่แพนด้านั่นแหละมาจากกุยบุรีหรือปานบุรีสักอย่างกุยบุรีสั่งยำรวม200นะคะ ซึ่งชิเน่เอาคลิปลงปั๊บพี่ด้าก็น้ำลายแตกเลยจ้า วันนี้พี่ด้าเลยต้องรีบมาเลย ต้องรีบมา ฝาอันนี้ก็คือช่อง ได้ แพนด้าทำกินเองนะทุกคนนี่ช่องพี่ด้านะคะ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้าด้วยเราต้อง สภาพดูไม่ได้เลย หนูเป็นมือใหม่สมัครเล่นค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือปูที่ตัดแล้วประกบก็จะไปแช่โซดา ตั้งเลยนะ แต่คืนมาล้างอีกรอบนึง เพื่อให้แบบมันสู้ซ่ามซับซ่า อีกแล้ววีนทุกคลิปเลยค่ะนางวีนทุกคลิปค่ะ เมื่อกี้นางซื้อไปแล้วทุกคนเห็นไหมแล้วนางก็กลับมาซื้ออะไรอีกอะแกอ๋อซื้อปูมาไว้กินพรุ่งนี้อีกทุกคนต้องยอมใจจริงๆทำไมวันนี้ไม่เอาผัวมาด้วย รดน้ำต้นไม้ อุ้ยอยากไปช่วยรดน้ำต้นไม้จังเลย เต็มงานที่แบบได้แบบคุ้มมากอ่ะ อืม เดี๋ยวจะใส่ลมพาใส่พา อ๋ออันนี้ไปก็ไปฟิตไว้ ไม่ต้องฟิตค่ะลองเอาไว้ตู้เย็นเนาะประมาณอาทิตย์จะยังกินได้นะ ได้แต่พี่เยอะ ขนาดที่ว่าที่ยำแล้วอ่ะแล้วจะเอาไว้ในกล่องอ่ะ คอนเฟิร์มจากน้องเจ้ได้นะว่าปูไม่ต้องแช่ฟิตปูไม่ต้องแช่ฟิตใช่ไหมน้องเจ้ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องฟิต ชอบข้าวปุ้นหรือมะม่วง ข้าวโพด 5 วันแล้วค่ะ พ่อลูกค่ะแอบส่อง2 คนพ่อลูก แอบส่องลูกหรือเปล่า ไม่ได้ดิของพี่ก็นั่งอยู่ในรถ เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลืมเลยคุณตั้งร้านเนาะคนยังไม่เยอะนะคะแต่เดี๋ยวสักพักน่าจะมากันเรื่อย เสื้อเขียวนั่นก็พี่โจนะคะ เสื้อดำนั่นก็ลูกพี่โจนะคะ ไม่ต้อง CF นะ เพราะว่าฉันจะเป็นผู้จัดการรีสอร์ท อันนี้เป็นแฟนพี่โจนะคะ วันนี้แบบหลายช่องมาก มีทั้งหมดโทรศัพท์1 2 3 4 มีโทรศัพท์4 เครื่องนะคะ มาถ่ายประกบ ๆมันนอนอะไรมันติดใช่ไหมเจ้มันติดแล้วไง ไม่ได้อยากจะลิด ประกอบใส่อะไรเองไงดูไข่ต้องข้างอ่ะทะลักออกมาแล้วนะ ใช่พี่ดาไข่แน่นมาก มันแน่นมากเลยเนาะเป็นแบบเป็นปูแบบปูไข่ เป็น ด้วย ปูออนไลน์ อันนี้ก็คือ ปูออนไลน์ เปิดเจออีกแล้ว รู้จักปะปูออนไลน์ นี่คือแช่โซดานะคะ แล้วก็ตัดหั่นไปดิ โอ้โหมันจะประคุณ ต้องกดซูมนิ่งเขาจะซูมไข่ไม่ได้ซูมนม เมื่อวานเจอพ่อเขาว่าเสียงคุ้นๆอ่ะหันมาหน้าพ่อซื้อผัดข้างๆกันตอนเช้าไงจำได้ผมน่าจำได้แหละ ได้เขาบอกว่าเบอร์สุดยอดเลย เบอร์สุดยอดเลย ประกอบอ้าวไม่ใช่ยังอยู่นี่ใช่ไหม
อันนี้คือยำปูม้าเลยเหรอ ก็ใส่มะม่วงนิดเดียวนะ แยกน้ำไปนะ ใส่ไปเลยใช่ไหม ใส่มะม่วงนิดเดียวใส่ข้าวโพดเยอะ ข้าวโพดแพง ๆอุ้ยปูหนีบอีปีอ่ะแก มะม่วงอีกเดียวนะ ค่ะนิดเดียวพอ อันนี้ก็ใส่ผักนะคะฉ่ำนะพี่ด้าเนาะดูสีสันตะการตาเอเวอรี่จริงๆกับเบล ไม่ มาก คอยเก็บตังค์ พอแล้วแม่เก็บตังค์พอทุกคนดูเด็กหอมน้ำปลาร้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนหลังจะต้องจ้างคนแบบว่าเวลาเสิร์ฟให้ไปเสิร์ฟตรงนู้นนะแล้วก็โยนนะ เอาแบบไอติมลอยฟ้าเหรอ ลองเลยไหมให้ชิเน่ไปรับ ล้มกลางถนนรถเหยียบอีก 100จ้ะสถานเรียกแขก พี่ด้าสั่งอะไรเอ่ย ยำรวมทะเลเดือด200 ค่ะ ยำรวมทะเลเดือด 200 เดี๋ยวเรามาดูใส่ปลาร้าไหม เดือด ใส่ นะประกบเอาเดือดเลยนะแบบวันนั้น อันนี้คือเป็นน้ำยำสูตรปลาร้าด้วยนะคะส่วนนี้เป็นพริก ใช่เดือดเลย พี่ด้า ไอ้ผูนะ ใช่ กินแล้วกินไปร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องอะไรหรอก คือหน้าตาพี่ด้าก็ให้มากแล้วเวลากินของนะ เหมือนอะไรนะที่ว่าเป็นยาดาเกาหลีคนหนึ่งชื่ออะไรนะที่ชอบกิน ซูบินเหรอ วินนะ พี่โจบอกว่าพี่ด้าเหมือนซูบินนะคะ ได้ไหม มีอีกพยางค์หนึ่งชื่ออะไรซูวินอะไรอีกอย่าง ยางซูบิน นั่น อันนี้ยาง ยาง ซู ซู จม บิน ยางซูวินโอ้โหแล้วกินสุด ตอนนี้ก็ลุมกันถ่ายนะคะ3ช่อง ๆแรงครับ นี่ช่องพี่โจ ช่องพี่ด้านะคะ แล้วก็ช่องซีเน่ ดูท่าประกบ อ่ะอยากให้รู้ว่ามันตุ้ม ตูมโอเคนะโอ้ย บัวไหม กินแบบสัมผัสแรก พี่โจเป็นไงมั่งชิมแล้วเมื่อกี้ ลิ้นค่ะ เอาเรื่องจริงนะพี่โจ เปรี้ยวหวานเผ็ดจริงๆให้อร่อยว่าใช้ได้ นัวเนาะพี่โจได้ใส่น้ำปลาร้าไหม แต่น้ำปลา เลิศเนาะ นี่เผ็ดอยู่แล้วเนี่ย มันแบบคือมันรสชาติมันจัดจ้านมันถึงทุกอย่างไงเนาะ นี่ขนาดบอกก็เผ็ดปานกลางนะถ้าเผ็ดมากสุดยอดในปากอ่ะ อันนี้ของพี่ด้า อันนี้200 บาทจ้าอุ้ยไข่ ไข่ด้วย นี่นิ่งๆก่อนกล้องซูมค่ะ3ช่องพร้อมกัน ซูมไข่ค่ะจะดูหน้าประกบ ไข่ไม่ หืมพอทำต่อ อีไหมผู้ชาย ไหน ไปแล้วผู้ชายบอกตรงอย่างเงี้ย อ๋อ หนูคิดว่าของหนูเกะกะ200 นี่จะใส่กี่ตัวแก ให้พี่ดาอ่ะให้พี่ดาตัวครึ่ง นี่เขาเรียกพิเศษใช่ไหม พิเศษ พิเศษ อ๋อยำรวมพิเศษเนาะ หนูต้องไปบอกแล้วปูเนี้ยหนูต้องไปรอตั้งแต่บ้านคนขายปูยังไม่เปิดอ่ะ ไข่แบบ เพื่อได้ปะ อืม เพราะว่ามันมีร้านเดียว ต้องไปเลือกเอง เลือกเองแล้วหนูดูเป็นด้วยนะบอก แล้วคนขายบอกว่าไงนะ ที่เลือกนานๆจะเอาหมดหรือเปล่า เอาหมดหรือเปล่าคะ เลือกนานไง เอา3 โลพอตำมองได้อ่ะเอาตำมองได้ ใช่ ก็ที่บอกที่พี่โจเคยชอบไปอ่ะ เอาตำมองได้ ชะอำบ้างที่พี่โจชอบไปดูปูดูอะไรอ่ะ กะว่าถ้าประจวบมีต้องตีประชาอำไง สะพานยก เป็นหอยนางรมนะคะ พักอย่าลืมนะใส่หอยนางรมให้ลูกค้าด้วย เมื่อวานมีแบบว่าเนตจะทักมาแล้วนะว่ามันลืมใส่หอยให้ลูกค้าหอยใส่กุ้งไปกี่ตัวนะ ให้พี่ดาเลยอ่ะ 200 บาทอันนี้คือราคาขายจริงนะทุกคน ราคาขายจริงๆนะ เขาจะได้เห็นไงว่า อืม ราคาขายจริง ใส่ ๆ ขนาดนี้ อันนี้คือจริง ปูจืดนะคะ ได้ให้ดูตอนทานด้วยนะได้ค่ะ หนังเลย ปูมาลงไปแล้วนะคะ ทุกคน ๆ เราแบบว่าเรา กุ้งสดกุ้งสุกปูจืดนะคะ ไม่ได้อาจจะเอาอะไรสดนี้ไปลง แล้วก็ไก่ยอหมูยอนะคะไส้กรอก ดูสิพริกพี่ดา นี่อย่าลืม ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วหอยใช่ไหมแล้วก็แถมปลากรอบให้ด้วยใช่ป่ะ1 ถุง ใช่ค่ะ
แต่ประกอบพี่ไม่เอานะ ไม่เอาใช่ไหมได้ได้ชอบกินข้าวโพดเนาะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูนะว่าปริมาณมันจะประมาณเท่าไหร่อยู่ในถุงแล้วอะ อยากกินเลยอยากกินเดี๋ยวนี้เลย ใจเย็นไม่ได้ นี้เขาจะกิน นี่ค่ะ นี่เป็นร้านเคฟนะคะแล้วก็เป็นร้านประกบจ้า ส่วนด้านนี้เป็นร้านก๋วยจับนะคะคอนเฟิร์มอร่อยทุกร้านค่ะ เพราะว่ากินแล้วทุกร้านนะคะทุกคน สามรสไงมันจะสามรสไง อันเนี้ยตั้งไปเลยยำทะเลเดือดเนี่ยเพราะมันเดือดมาก ยำทะเลเดือดเนอะ กระบวยใช่ไหม ใช่ยำทะเลเดือดยำรวมทะเลเดือด กระบวย สรุปว่าชื่ออะไรคะเมนูนี้ ยำรวมทะเลเดือดค่ะ พริก2กระบวยไงปกตินางให้ อยู่คนเดียววันอาทิตย์มาคือของแบบตู้ อ่ะ แล้วก็ ไม่ต้องถามนะ นั่นคือลูกชายพี่โจนะ ก็หล่อเหมือนพ่อใช่ไหม ช่วงอะไรนะ ช่วงชันลักขาวกบมึงอย่าบังได้ไหมช่วงชันลักขาวของกูเนี่ยนี่ อันนี้นะคะ คือ แน่ ยำทะเลเดือดปูดปูด ไม่ใช่แกง น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่แกง 24อ๋อใครอยากได้ลูกชายพี่โจก็ติดต่อผ่านพี่โจนะคะพ่อเก๊กนะดูเลยว่าลูกชายผมหล่อ แหมจะป้อนลูกใช่ไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ คุณดา อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ซีเน่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลื ค่ะ กดปักตะไคร้ด้วยนะคะ ปักตะไคร้ไปด้วย